ผู้ผลิตและส่งออกยางพาราชั้นนำของไทยที่เพิ่งรายงานงบการเงินไตรมาส 2ด้วยกำไรสุทธิพลิกฟื้นเติบโตก้าวกระโดดกว่า71%ดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้สูงสุดถึง29%พร้อมเคาะจ่ายปันผลระหว่างการทันที แม้ต้องรับมือกับความเสี่ยงซัพพลายวัตถุดิบจากปรากฏการณ์เอลนีโยอะไรคือสูตรลับการบริหารมาร์จิ้นที่ทำให้ผลงานครึ่งปีหลังยังมีลุ้นเติบโตต่อเนื่องเป็นประเด็นที่น่าจับตามากเลยนะครับ คือถ้าเราซูมดูภาพรวมของธุรกิจสินค้าเกษตรเนี่ย โดยเฉพาะยางพารา มันเป็นอุตสาหกรรมที่ท้าทายมากเรื่องความผันผวนของราคา เดี๋ยวก่อนค่ะ ขอเรามาแกะรอยเรื่องนี้กันทีละประเด็นเลยดีกว่า วันนี้การเจาะลึกข้อมูลของเรามาจากกองเอกสารรายงานงบการเงินไตรมาส 2 บทวิเคราะห์จากสถาบันการเงิน แล้วก็แนวโน้มสินค้าเกษตรโลก ภารกิจหลักของเราในวันนี้ คือการหาคำตอบว่าบริษัท Northeast Rubber จำกัดมหาชน หรือ NER เขาหาทางทำลายคำสาปของสินค้าโภคภัณฑ์ได้จริงหรือเปล่า คำศัพท์ที่ว่านี่คือความผันผวนใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ เพราะปกติแล้วเวลาเรานึกถึงหุ้นกลุ่มเกษตร ภาพในหัวคือรถไฟเหาะตีลังกาเลยนะคะ ราคายางโลกขึ้นกำไรก็พุ่งทะลุฟ้า พอราคาตกกำไรก็หายวับไปกับตา แต่พอมาดูตัวเลขชุดนี้ ดูเหมือนพวกเขาจะมีโชคอัพอะไรบางอย่างที่คอยรับแรงกระแทกไว้ได้ โชคอัพที่คุณพูดถึงนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญ สิ่งที่น่าสนใจคือโชคอัพตัวนี้ไม่ได้เกิดจากโชคช่วยนะครับ แต่เป็นกลไกที่ถูกเซตอัพขึ้นมาอย่างตั้งใจ แน่นอนว่าทิศทางราคายางพาราในตลาดโลกที่ขยับขึ้น มันเป็นลมส่งท้าย แต่แก่นจริงๆ คือกลยุทธ์ภายในที่เรียกว่า matching strategy หรือการจับคู่คำสั่งซื้อนั่นเองครับ ขออธิบายให้เห็นภาพชัดๆหน่อยได้ไหมคะ ไอ้วิธี matching strategy เนี่ยในการทำงานจริงมันเป็นยังไง คือสมมุติพอมีอีเมลสั่งซื้อจากบริษัทยางยนต์เข้ามาปุ๊บ ทาง NER ก็โทรหาเกษตรกรเพื่อล็อกราคายางเดี๋ยวนั้นเลยเหรอคะ ไม่ใช่วิธีการโทรสั่งแบบวันต่อวันแบบนั้นหรอกครับ อ้าว แล้วเขาทำยังไงล่ะคะ ในทางปฏิบัติมันคือการบริหารสัญญาล่วงหน้าอย่างเป็นระบบครับ ทันทีที่บริษัทตกลงเซ็นสัญญาขายยางปริมาณมหาศาลกับลูกค้ารายใหญ่ในราคาที่กำหนดเนี่ย พวกเขาจะใช้เครือข่ายผู้จัดหาวัตถุดิบที่แข็งแกร่งในการทำสัญญาซื้อวัตถุดิบเพื่อล็อกต้นทุนไว้พร้อมๆกันเลย อ๋อ คือปิดความเสี่ยงไปเลย ถูกต้องครับ กลไกนี้คือการปิดประตูความเสี่ยงเรื่องราคาวัตถุดิบผันผวนระหว่างทาง มันคือการทำงานบนส่วนต่างกำไรที่คำนวณไว้แล้วตั้งแต่วันที่เซ็นสัญญา ไม่ใช่การกว้านซื้อยางมาตุนเต็มโกดังแล้วมานั่งลุ้นให้ราคาตลาดโลกปรับตัวขึ้นครับ เข้าใจละ แปลว่าพวกเขาไม่ได้เล่นเกมเก็งกำไรราคายาง แต่เปลี่ยนตัวเองไปเป็นคล้ายๆด่านเก็บค่าผ่านทาง ที่ล็อกส่วนแบ่งของตัวเองเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ฟังดูมีเสถียรภาพขึ้นเยอะเลยนะคะ ใช่ครับ มั่นคงกว่าการแบกสต็อกเปล่าๆเยอะเลย ทีนี้เรามากางตัวเลขงบไตรมาส 2 ดูกันดีกว่าค่ะ เพราะข้อมูลที่ได้มามันเซอร์ไพรส์ตลาดพอสมควร รายได้จากการขายรวมไตรมาส 2ทำได้ 7,143.58 ล้านบาท ตัวเลขรายได้ถือว่าแข็งแกร่งมากครับ ปริมาณส่งมอบยางพารารวมก็อยู่ที่ 18,909 ตันเลยนะคะ โดยสัดส่วนหลักๆ ยังคงเป็นการขายในประเทศร้อยละ 78.57 แล้วก็ส่งออกร้อยละ 21.43 แต่ตัวเลขที่เตะตาที่สุดคือกำไรสุทธิค่ะ ตัวนี้แหละไฮไลท์เลย ทำได้ถึง 436.36 ล้านบาท พลิกฟื้นบวกร้อยละ 71.79 เมื่อเทียบกับไตรมาสแรกที่ทำไว้ 254 ล้านบาท ซึ่งสถาบันการเงินชั้นนำหลายแห่งก็คาดไม่ถึงนะคะว่าเขาจะเอาชนะคาดการได้ขนาดนี้ คือถ้าเรามองลึกลงไปในตัวเลขกำไรที่ก้าวกระโดดเนี่ยสิ่งที่สะท้อนประสิทธิภาพที่แท้จริงคือ margin expansion หรือการขยายตัวของอัตรากำไรครับ ยังไงคะ มันขยายไปถึงระดับไหน อัตรากำไรขั้นต้นหรือ GPM ของเขาดีดตัวขึ้นมาตั้งฐานที่ร้อยละ 10.24 จากไตรมาสแรกที่ทำได้ร้อยละ 8.26 ส่วนอัตรากำไรสุทธิหรือ NPM ก็ขยับขึ้นมาแตะร้อยละ 6.11 ครับ โอ้โห แตะ2หลักเลยเหรอคะ ตรงนี้แหละที่อยากเจาะลึก คือในอุตสาหกรรมแปรรูปสินค้าเกษตรแบบนี้ การทำกำไรขั้นต้นให้แตะระดับ2หลักหรือทะลุ 10% ได้เนี่ย มันยากขนาดนั้นเลยเหรอคะ ยากมากครับ เอาจริงๆ อุตสาหกรรมที่ปกติ margin มันบางเฉียบครับ การทำ GPM ให้แตะ 10% ได้เนี่ย แปลว่าคุณต้องมีวินัยในการคุมต้นทุนสต็อกที่เฉียบขาดมาก ประกอบกับจังหวะที่ราคายางโลกเป็นขาขึ้น บริษัทเขาสามารถส่งผ่านราคาไปยังลูกค้าปลายทางได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ส่วนต่างของราคาขายเฉลี่ยมันกว้างขึ้น
ผลลัพธ์ก็คือครึ่งปีแรกบริษัทเก็บกำไรสุทธิสะสมไปแล้ว 690.73 ล้านบาทซึ่งคิดเป็นร้อยละ 43 ของประมาณการกำไรทั้งปีไปแล้วครับ สุดยอดเลยค่ะ และผลพลอยได้ที่ตามมาติดๆก็คือการปันผล บอร์ดอนุมัติจ่ายปันผลระหว่างการ 0.05 บาทต่อหุ้น เตรียมขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 20 สิงหาคม แล้วเงินจะเข้ากระเป๋าผู้ถือหุ้นวันที่ 4 กันยายนนี้ เป็นข่าวดีสำหรับนักลงทุนเลยนะครับ แต่ประเด็นที่น่าสนใจกว่าคือภาพรวมทั้งปีใช่ไหมคะ เพราะจากประมาณการปันผลรวมทั้งปีที่ 0.31 บาทต่อหุ้น มันทำให้อัตราผลตอบแทนเงินปันผล หรือ expected dividend yield พุ่งไปอยู่ระดับ 6.8 ถึง 7.0% เลยทีเดียว ยิวระดับเกือบ 7% เนี่ยแหละครับ ที่สถาบันการเงินมองว่ามันคือกรอบป้องกันเชิงมูลค่า ในช่วงที่ตลาดหุ้นรวมมีความผันผวน เกราะป้องกันยังไงคะ คือหุ้นที่พื้นฐานธุรกิจยังทำกำไรได้ แถมมียิวค้ำยันระดับนี้ มันจะสร้าง margin of safety ในตัวมันเองครับ เมื่อราคาหุ้นย่อลงมา ยิวก็จะยิ่งพุ่งสูงขึ้นไปอีก อ๋อ ก็จะยิ่งดึงดูดคนซื้อ ใช่ครับ มันจะไปดึงดูดแรงซื้อจากนักลงทุนสายเน้นคุณค่า ให้เข้ามาสะสมเพื่อรับปันผล มันเลยมีฐานรองรับที่ค่อนข้างเหนียวแน่นครับ ยิว 7% ฟังดูน่าดึงดูดมากนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนเรามาดูจุดที่น่ากังวลกันบ้างดีกว่า ในรายงานบอกว่าบริษัทเพิ่งประกาศหันเป้าปริมาณการขายทั้งปีลง จากเดิม 500,000 ตัน เหลือแค่ 440,000 ถึง 450,000 ตัน ครับ เป็นการปรับลดที่ชัดเจนเลย คือพยายามนึกภาพตามนะคะ มันเหมือนร้านอาหารดังๆ ที่จู่ๆก็ประกาศลดจำนวนโต๊ะลง เพราะหาวัตถุดิบพรีเมียมไม่ได้ แล้วก็ไม่อยากไปแย่งประมูลของแพงมาทำอาหารเพราะกลัวขาดทุน มันคือตรรกะแบบนั้นเลยหรือเปล่าคะ เปรียบเทียบได้ตรงจุดมากเลยครับ เหตุผลหลักของการปรับเป้าลงคือเอลนิโยครับ ภัยแล้งทำให้ปริมาณน้ำยางสดในตลาดลดลงอย่างมีนัยสำคัญครับ ถ้าบริษัทดันทุรังจะขายให้ได้ 500,000 ตันตามเป้าเดิมเนี่ย พวกเขาจะต้องลงไปไล่กวาดซื้อวัตถุดิบในตลาดช่วงที่ของขาด ซึ่งต้นทุนมันจะแพงหูฉี่เลยครับ แล้วกำไรก็คงหายหมด ถูกต้องครับ แล้วไอ้กำไรขั้นต้น 10% ที่เราเพิ่งชื่นชมกันไปเมื่อกี้ ก็จะถูกบีบจนเละเทะ การยอมถอย1 ก้าวเพื่อรักษาวินัยต้นทุน จึงเป็น move ที่ถูกต้องในเชิงกลยุทธ์ครับ แต่จุดนี้ล่ะค่ะที่ขอตั้งข้อสังเกตหน่อย ฝ่ายบริหารลดเป้าปริมาณของที่ขาย แต่กลับบอกว่าจะคงเป้าหมายรายได้รวมทั้งปีไว้ที่ 30,000 ล้านบาทเท่าเดิม ครับ การเอาความหวังไปพึ่งพาราคาขายเฉลี่ยหรือ ASP ที่สูงขึ้นตามราคาตลาดโลก เพื่อมาชดเชยปริมาณของที่หายไปตั้ง 50,000 ตันเนี่ย มันไม่เสี่ยงไปหน่อยเหรอคะ ถ้าเดือนหน้าราคายางโลกเกิดร่วงลงมา แผนนี้ไม่พังระเนระนาดเลยเหรอคะ เป็นคำถามที่แหลมคมมากครับ และเป็นความเสี่ยงที่ต้องจับตาจริง ๆ แต่ว่าถ้าเราย้อนกลับไปดู matching strategy ที่คุยกันตอนแรก บริษัทไม่ได้ปล่อยให้ราคาขายลอยตัวไปตามลมตามแรงขนาดนั้นนะครับ อ๋อ เขาล็อกไว้แล้ว ใช่ครับ พวกเขาได้ล็อกสัญญาส่งมอบล่วงหน้า ในราคาที่อยู่ในระดับสูงไปพอสมควรแล้ว นั่นทำให้เขาพอจะคาดการรายได้ที่เข้ามาชดเชยได้ค่อนข้างแม่นยำและเพื่อเป็นการปิดความเสี่ยงเรื่องกระแสเงินสด บริษัทยังตัดสินใจเบรกโครงการใหญ่ด้วยนะครับ อ๋อ เรื่องชะลอการลงทุนสร้างโรงงานแห่งที่ 3 มูลค่า 2,000 ล้านบาทใช่ไหมคะ ใช่ครับเลื่อนออกไปไม่มีกำหนดเลย คือปกติแล้วนักลงทุนสายเติบโต มักจะไม่ค่อยชอบนะคะ เวลาบริษัทเลื่อนแผนขยายกิจการ การเบรกโรงงานมันเป็นผลดีได้ยังไงในมุมมองทางการเงินล่ะคะ คือถ้าเรามองเชื่อมโยงไปที่ภาพใหญ่ของซัพพลายวัตถุดิบนะครับ การสร้างโรงงานต้องใช้เงินกู้ การก่อหนี้ 2,000 ล้านบาทในภาวะดอกเบี้ยแบบนี้ หมายถึงภาระดอกเบี้ยจ่ายที่อาจจะสูงถึงปีละหลักร้อยล้านบาทเลยนะ โห ดอกเบี้ยบานเลยนะคะนั่น แต่ไม่มีน้ำยางสดมาป้อนให้เต็มกำลังการผลิต เพราะติดปัญหาเอลนีโญโรงงานแห่งนั้นจะกลายเป็นต้นทุนจมที่กัดกินกำไรทันทีเลยครับ จริงด้วยค่ะ การเรียกชะลอโครงการออกไปแบบไม่มีกำหนด เพื่อตุนเงินสด รักษาสภาพคล่องไว้ และก็จำกัดสัดส่วนหนี้สินในภาวะที่วัตถุดิบผันผวน เป็นการตั้งรับที่สะท้อนวัฒนภาวะทางการเงินของฝ่ายบริหารได้ดีมากครับ เห็นภาพเลยค่ะ โรงงานใหม่ที่ไม่มีวัตถุดิบ ก็เหมือนซื้อรถซุปเปอร์คาร์มาจอดทิ้งไว้ตอนที่น้ำมันขาดแคลนนั่นแหละ โอเค พวกเขาเล่นเกมรับได้ดี แต่คำถามคือ แล้วโอกาสในการเติบโตล่ะคะ ถ้าไม่สร้างโรงงานใหม่เพื่ออัพกำลังการผลิต แล้วป้อมปราการที่ทำให้เขาทำกำไรได้มากกว่าคู่แข่งหรือโมดของเขามันอยู่ตรงไหนคะ การเติบโตในเฟสนี้ไม่ใช่การเน้นปริมาณครับ แต่เป็นการเน้นคุณภาพและมาร์จิ้น
บริษัทยกทัพไปเจาะตลาดลูกค้ารายใหม่ในอินเดีย ซึ่งฐานอุตสาหกรรมยานยนต์กำลังเติบโตแรงมาก ตลาดอินเดียนี่ใหญ่มาก แต่แต้มต่อเชิงโครงสร้างที่เป็นอาวุธหนักจริงๆ คือยางพารามาตรฐาน EUDR ครับ กฎระเบียบ EUDR หรือมาตรฐานปลอดการตัดไม้ทำลายป่าที่ยุโรปกำลังบังคับใช้นี่เอง เคยอ่านเจอผ่านๆว่าเขาห้ามนำเข้าสินค้าที่ปลูกบนพื้นที่บุกรุกป่า ใช่ครับ แต่ในทางปฏิบัติมันทำได้ยังไงคะ บริษัทยางเขาจะพิสูจน์ได้ยังไงว่า น้ำยางหยดนี้มาจากต้นยางที่ไม่ได้อยู่บนภูเขาหัวโล้น มันไม่ได้มี QR code แปะอยู่ที่ต้นยางทุกต้นนี่นา นี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่า moat หรือคูเมือง ที่ป้องกันคู่แข่งรายย่อย กลไกของมันซับซ้อนมาก บริษัทต้องลงทุนใช้ระบบดาวเทียม วาดรูปหลายเหลี่ยม หรือพอลิกอนล้อมรอบพิกัดแปลงปลูกยางของเกษตรกรแบบร้ายแปลงเลยนะครับ โอ้โห ล้อมรั้วดาวเทียมลายแปลงเลย ครับ เพื่อยืนยันว่าพื้นที่นี้มีโฉนดไม่ได้รุกป่า และน้ำยางทุกหยดต้องผ่านระบบตรวจสอบย้อนกลับตั้งแต่สวนยางลานเท จนถึงโรงงาน ระบบพวกนี้บริษัทพ่อค้าคนกลางรายเล็กๆทำไม่ได้หรอกครับ เพราะต้นทุนทางเทคโนโลยีและการจัดการมันสูงมาก คือหมายความว่าบริษัทยางเล็กๆ ที่ขับหลบกระบะรับซื้อน้ำยางตามหมู่บ้าน แทบจะหมดสิทธิ์ส่งออกไปยุโรปเลยนะคะเนี่ย แล้วการที่ NER มีระบบพร้อมล่วงหน้าแบบนี้ มันสะท้อนกลับมาเป็นตัวเลขกำไรยังไงคะ สะท้อนออกมาเป็นค่าพรีเมียมครับ ลูกค้าฝั่งยุโรปที่ต้องการยางมาตรฐาน EUDR เขายินยอมจ่ายราคาพรีเมียมบวกเพิ่มให้ถึง 7 บาทต่อกิโลกรัมเลยนะครับ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขแป๊บ บวกราคา 7 บาทต่อกิโลกรัม แล้วไอ้ระบบดาวเทียมกับระบบตรวจสอบย้อนกลับทั้งหลายแหล่นี่มันกินต้นทุนไปเท่าไหร่คะ ข้อมูลจากแหล่งอ้างอิงระบุว่าต้นทุนในการบริหารจัดการระบบพวกนี้ตกอยู่แค่ 5.5 บาทต่อกิโลกรัมครับ อ้าว แปลว่าเขาได้ส่วนต่างกำไรกินเปล่าฟรีๆ 1.50 บาทต่อกิโลกรัมเลยสิคะ ใช่เลยครับ ลองคิดดูว่าถ้าส่งออกหลักหมื่นตัน ไอ้ 1.50 บาทต่อกิโลเนี่ย มันคือเม็ดเงินมหาศาลเลยนะคะ นี่ไม่ใช่แค่บริษัทยางพาราแล้ว มันคือนำดิจิทัลทรานส์ฟอร์เมชันมาเปลี่ยนระบบซัพพลายเชนให้กลายเป็นเครื่องจักรผลิตมาจิ้นชัด ถูกต้องครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมมุมมองจากสถาบันการเงินชั้นนำถึงยังคงให้คำแนะนำซื้อหรือ outperform อย่างต่อเนื่อง เพราะผู้เขาประเมินว่าผลงานไตรมาส 2 น่าจะผ่านจุดต่ำสุดของวัฏจักรปีนี้ไปแล้ว และไตรมาส 3 กับ 4 ก็จะฟื้นตัวต่อยอดไปได้อีก จากราคายางโลกที่ทรงตัวสูง และพรีเมียมจาก EUDR นี่แหละครับ ๆ แล้วในมุมของการประเมินมูลค่าล่ะคะ การที่เขามีระบบ EUDR ที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ สถาบันการเงินเขามองกรอบราคาเป้าหมายพื้นฐานล่วงหน้ากันไว้ที่เท่าไหร่คะ จากแบบจำลองการประเมินมูลค่าสถาบันนะครับ มีการประเมินราคาเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ไว้ 2 กรอบหลักๆ ครับ กลุ่มแรกให้ไว้ในกรอบตั้งแต่ 4.80 ถึง 5.05 บาท ส่วนอีกกลุ่มที่มองบวกขึ้นมาหน่อย ให้กรอบเป้าหมายไปถึง 5.20 ถึง 5.60 บาทต่อหุ้นเลยครับ จุดที่น่าสนใจมากๆสำหรับตัวเลขเหล่านี้คือมันถูกประเมินโดยอิงจากค่า PE ที่ต่ำเตี้ยเรียดินเพียง 5.0 ถึง 5.6 เท่านั้นนะคะ คือสมมุติคุณมีป้อมประการ EUDR ที่คู่แข่งตามไม่ทัน มีการล็อกราคาวัตถุดิบล่วงหน้า แต่ตลาดกลับให้ค่า PE คุณแค่ 5 เท่า ครับ มันสะท้อนอะไรบางอย่าง มันสะท้อนว่าตลาดยังมีอคติและตีตราว่าบริษัทนี้เป็นแค่หุ้นสินค้าเกษตรที่เอาแน่เอานอนไม่ได้อยู่หรือเปล่าคะ ถือเป็นการตั้งข้อสังเกตที่สะท้อนพฤติกรรมตลาดได้ดีมากเลยครับ ตลาดทุนมักจะมีความทรงจำฝังใจกับหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์ว่า เมื่อไหร่ที่กำไรมันพีคสุดๆ PE มันจะหดตัวลงมาต่ำมาก เพราะคนกลัว ใช่ครับ เพราะตลาดคาดเดาไปล่วงหน้าแล้วว่า วัฏจักรขาลงกำลังจะมาเยือน เขาเลยกด valuation ให้ต่ำเพื่อชดเชยความเสี่ยง แต่ถ้าเราพิจารณาจากสิ่งที่เราถอดรหัสกันในวันนี้ ทั้ง matching strategy และ EUDR mode มันทำให้คุณภาพของกำไรเขามีเสถียรภาพกว่าอดีตมากครับ ใช่เลยค่ะ ถ้าตลาดเริ่มยอมรับในเสถียรภาพตรงนี้ PE ระดับ 5 เท่าก็อาจจะกลายเป็นจุดที่ถูกเกินจริงไปพอสมควรเลยละครับ ก็น่าคิดนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่กำลังมองหาจังหวะ หรือสนใจกรอบความเคลื่อนไหวของราคาเชิงเทคนิค เรามาดูสรุปกรอบแนวรับแนวต้านเชิงกลยุทธ์กันบ้าง ตัวเลขแนวรับที่สถาบันเขากลางมาให้หน้าตาเป็นยังไงคะ การมองแนวรับทางเทคนิคตรงนี้ เรามองเป็นพฤติกรรมของแรงซื้อนะครับ โซนแนวรับแรกหรือ support zone จะอยู่ที่บริเวณ 4.40 ถึง 4.50 บาทครับ 4.40 ถึง 4.50 แต่ถ้าใครมองหาจุดที่เป็น margin of safety หรือโซนความปลอดภัยสูงจริงๆ สถาบันประเมินไว้ที่บริเวณ 4.10 ถึง 4.26 บาทครับ โอ้ ตรงนั้นน่าจะปลอดภัยมาก ใช่ครับ ซึ่งโซนนี้ถ้าหลุดลงมา
ยิวปันผลจะยิ่งคำนวณได้สูงลิ่วจนนักลงทุนสายพื้นฐานน่าจะตั้งรับกันแน่นหนามากครับ แล้วในฝั่งแนวต้านหรือ resistance zone ล่ะคะ ด่านที่ต้องฝ่าไปให้ได้อยู่ตรงไหน ด่านต้านแรกทางเทคนิคในการรีบาวด์จะอยู่ที่บริเวณ 4.70 ถึง 4.86 บาทครับ ถ้าราคาสามารถสร้างฐานและเบรกผ่านแรงขายตรงนี้ไปได้ แนวต้านเป้าหมายถัดไปจะรออยู่ที่โซน 5.00 ถึง 5.20 บาท ซึ่งก็จะสอดคล้องกับเส้นราคาเป้าหมายพื้นฐานพอดีครับ เข้าใจแล้วค่ะ ภาพรวมชัดเจนมาก ถ้าให้รวบยอดแก่นสำคัญของการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ เรากำลังเห็นภาพของ NER ที่พยายามเปลี่ยนผ่านตัวเองจากหุ้นสินค้าเกษตรธรรมดา ที่ต้องลุ้นราคายางรายวัน ไปสู่องค์ตัวมันที่มีการบริหารต้นทุนที่แข็งแกร่ง มาจิ้นฟื้นตัวชัดเจน แม้ต้องสู้กับเอลนีโยได้ประโยชน์จากราคายางโลกขาขึ้น แถมยังมีแต้มต่อจากมาตรฐาน EUDR และที่สำคัญคือมีป้อมประกันเงินปันผลสูงระดับ 7% คอยค้ำพอร์ตลงทุนด้วยครับ เป็นการเชื่อมโยงข้อมูลที่เห็นภาพชัดเจนจริงๆค่ะ ตั้งแต่กลไกการจับคู่คำสั่งซื้อ การใช้เทคโนโลยีดาวเทียมติดตามพิกัดแปลงยาง ไปจนถึงการตัดสินใจชะลอโรงงานที่หลายคนอาจจะมองเป็นเรื่องลบ ให้กลายเป็นกลยุทธ์ป้องกันตัวที่แข็งแกร่ง ถึงตรงนี้ต้องขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมวิเคราะห์เจาะลึกไปกับเรานะคะ ครับผม หากการรวบรวมข้อมูลเชิงลึกในครั้งนี้ช่วยเปิดมุมมองหรือประหยัดเวลาในการหาข้อมูล ก็สามารถสนับสนุนพวกเราผ่านฟีเจอร์ Super Thanks ได้เลยนะคะ ทุกการสนับสนุนคือน้ำหล่อเลี้ยงและกำลังใจสำคัญให้กับทีมงานเบื้องหลัง หมดงานกัลยาณมิตรทุกคนที่คอยย่อยข้อมูลยากๆมาเสิร์ฟแบบนี้ ก่อนจากการมีคำถามที่อยากชวนให้ลองนำไปคิดต่อค่ะ คุณคิดว่าราคาหุ้น NER ที่เทรด PE เพียง 5 เท่า พร้อมจ่ายปันผลยิว 7% เป็นโอกาสทองในการทยอยสะสมหุ้นรับงบครึ่งปีหลังหรือไม่ พิมพ์แชร์มุมมองของคุณเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลย คือเราคุยกันมาตลอดนะครับว่าบริษัทเนี้ยสร้างช็อคอัพเพื่อรับแรงกระแทกจากความผันผวนไว้ได้ดีแค่ไหน ใช่ค่ะ แต่คำถามที่น่าสนใจกว่าก็คือ ถ้าตลาดทุนยังคงปฏิบัติต่อหุ้นตัวนี้ เหมือนเป็นแค่รถไฟเหาะตีลังกาสินค้าเกษตรต่อไปเรื่อยๆ ค่า PE ระดับ 5 เท่าที่ดูเหมือนจะถูกแสนถูกนี้ มันจะกลายเป็นความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของอุตสาหกรรมนี้ไปตลอดกาลหรือไม่ ลองนำไปคบคิดกันดูนะครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน